สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับรายการในครัวแบบง่ายๆนะแบบมีเครื่องมือถึงแม้ว่าจะไม่ทันสมัยก็ทำได้ครับแบบทันสมัยก็ทำได้ครับเพราะว่าส่วนสำคัญมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะผสมกันเนี่ยให้มันได้รสชาติที่มันอร่อยนะฮะวันนี้จะเป็นเมนูที่มีส่วนผสมของซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของน้องพรนะแล้วก็โขลกสามเกลือนะครับคิดเอานะฮะว่ามันน่าจะออกมาเวิร์กมากๆเพราะนี่คือครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงล่ะแต่ว่าจะลองดูครับเพราะว่าบางทีเราเวลาไปทานสเต็กนะฮะแล้วก็ถ้าจะเป็นปลาย่างปลานึ่งหรือจะเป็นพวกไก่ย่างไก่เนื้อหมูย่างบางทีเรากินแต่น้ำจิ้มแจ่วเราก็เบื่อใช่ไหมเราก็อยากได้นะแบบน้ำราดอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยลองดูครับวันนี้จะลองดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไปลุยกันเลยมา come onสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเราจะใช้พริกหยวกปาปริก้านะครับแล้วก็ขึ้นช่ายนะฮะแล้วก็ใครมีผักชีก็ใส่ได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรโขลกสามเกลือครับเนื้อหมูครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับและแน่นอนใช้นมครับวันนี้มาลองดูเริ่มต้นนะครับเรามาเตรียมเนื้อหมูก่อนเลยเนื้อหมูนี่คือถ้าเป็นก้อนหนาแบบนี้เนี่ยมันจะสุกยากใช่ไหมเราก็ใช้วิธีแบบผ่าครึ่งนะครับเอาบางเท่าที่เราอยากจะให้บางสำหรับเราก็คิดว่าน่าจะเรานี้ทำคล้ายๆเหมือนเป็นแผ่นๆแบบสเต็กนะครับแบบที่เราจะทำสเต็กนี่นะได้อยู่นี่ก็หนาหน่อยนะฮะเอาบางกว่านี้หน่อยได้ชิ้นบางๆแบบนี้แจ๋วเลยทีนี้เราจะใช้ส้อมจิ้มให้มันเป็นรูโอเคเอาไว้นี่นี่เราก็จะใช้โขลกสามเกลือนะครับหมักไว้เวลาเราทำกับข้าวนะมือนี้เราต้องล้างก่อนนะครับแล้วก็ใช้มือทาลงไปเลยฮะเอาโขลกสามเกลือเนี่ยหมักกับตัวเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณเอามาย่างครับเอามาย่างวันนี้สุกัญญาจะใช้การย่างด้วยหม้อไร้น้ำมันนะครับอันนี้หมักไว้ก่อนซึ่งใช้เวลาหมักประมาณสักต่ำๆก็ประมาณ15นาทีนะครับจริงๆถ้าหมักค้างไว้ได้จะดีมากๆเลยอันนี้เป็นการทดสอบนะครั้งแรกของสุกัญญานะโอเคเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับทีนี้ล้างมือให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเตรียมผักครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะตัดเตรียมผักที่เรามีอยู่นะฮะมีขึ้นช่ายหรือว่าเป็นผักชีก็ได้นะครับซอยนะครับซอยไหนก็ได้ครับซอยราชครูก็ได้ ไม่ใช่ซอยนั้นซอยนี้ให้มันแบบบางๆเลยนะครับเป็นเหมือนท็อปปิ้งนะครับแล้วก็จะได้กลิ่นหอมนะฮะแล้วก็มีสารอาหารนะครับจากวิตามินจากผักด้วยนะฮะการทานเนื้อสัตว์โดยที่เราไม่มีผักแกล้มหรือว่าไม่มีผักร่วมด้วยเลยไม่ดีกับร่างกายมากๆเลยนะเพราะว่าผักจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกวาดดักไขมันเนาะแล้วก็มันก็มีวิตามินที่สามารถไปละลายไขมันได้ด้วยนะครับคือไขมันในสัตว์จะละลายวิตามินในผักแล้วร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้ดีมากๆส่วนไอ้เจ้าปาปริก้านะครับ3สีเนี่ยมีความหมายนะคือถ้าใครไม่ชอบ3สีอยากเลือกสีใดสีหนึ่งก็ได้ครับก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าจะอร่อยนะครับก็คือ3สีเขียวเนี่ยให้รสชาติแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับมีกลิ่นแบบเนี่ยมันออกกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยส่วนอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมๆนะครับกึ่งหวานกึ่งเปรี้ยวนะครับส่วนอันนี้นี่จะมีความหวานเลยนะครับใช้3อันเลยเราก็มาซอยขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีแต่ถ้าใครไม่มีผักชีขึ้นช่ายอย่างเดียวก็ได้แต่เคล็ดลับมีอยู่ว่าคนไทยเราเวลาใช้ผักประเภทนี้มักจะเป็นใบๆใช่ไหมฮะแต่ของ
สไตล์แบบออกทางยุโรปหน่อยเขาจะซอยแบบเล็กเลยฮะเราก็จะกระเดียดหน่อยนะทำตัวเหมือนแบบเราจะทำสเต็กแบบฝรั่งนิดนึงนะฮะน้องพรนี่ก็ทำมาหลายเมนูแล้วนะฮะโอเคพอเราเตรียมขึ้นช่ายเป็นฝอยๆแบบนี้แล้วนะครับเราก็เตรียมเอาผักออกมาจัดเตรียมเพื่อที่จะเอาไปเผาครับปาปริก้าเราจะหั่นเป็นทางยาวแบบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะหั่นให้มันกลายเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับพอเราเตรียมผักเรียบร้อยนะครับเราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะอันนี้ของสุญญาใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะครับในเนื้อหมูเนี่ยครับที่เราหมักไว้ประมาณสัก15 นาทีนะครับเป็นอย่างต่ำนะในนี้นะครับเลือกเนื้อหมูที่เป็นส่วนที่มีไขมันติดนะครับมีไขมันอยู่บ้างอะไรเล็กน้อยเนี่ยฮะมันจะมีเป็นมันๆดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันในการรองพื้นเลยนะเราก็เอาเนื้อหมูนะครับเตรียมเข้าไปสำหรับทอดไร้น้ำมันนะฮะคล้ายๆย่างนะฮะคล้ายๆย่างคล้ายๆอบ3 ชิ้นจัดไปครับ แล้วก็อย่าให้เขาทับกันนะฮะเวลาเราทอดอะไรที่มันเป็นใส่ในอุปกรณ์แบบนี้อย่าให้มันทับกันเราก็เอาผักเนี่ยนะครับใส่ลงไปด้วยครับเฉพาะในส่วนที่เป็นปาปริก้านะเพราะว่ามันจะได้เหมือนกับการเผานะครับตามเนื้อที่ของภาชนะที่มีอยู่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ได้ไม่หมดก็แยกครั้งก็ได้ครับไม่ต้องจำนวนทีเดียวหมดนะครับเอาละเตรียมตัวอุณหภูมิที่จะใช้สำหรับในการทอดไร้น้ำมันอันดับแรกเลยนะครับเนื่องจากว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อที่เราไม่ได้ต้มมาก่อนดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้เขาสุกนะครับใช้วิธีใส่อุณหภูมิสักประมาณ160ก่อนนะครับ180ได้180ได้แล้วก็จะใช้เวลาสักประมาณ20 นาทีก่อนนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นไงโอเคตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงติ้งแล้วนะครับมาดูกันหน่อยดิอ้าวใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับเย้ตอนนี้เราได้ส่วนที่เป็นเนื้อหมูแล้วนะฮะแล้วก็ปาปริก้าที่เอาไปเสมือนทอดนะแต่ไม่ต้องใช้น้ำมันมันก็เป็นกึ่งย่างนั่นเองทีนี้ส่วนต่อไปเราก็จะใช้วิธีไปทำน้ำซอสราดกันเลยดีกว่าด้วยนมนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไปดุยตอนนี้เราก็เอาหม้อนะครับตั้งไฟนะใช้ไฟอ่อนนะครับเราก็เอานมลงไปเลยฮะพอเราเอานมใส่ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเขย่าขวดนิดนึงนะครับ1 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะนะครับเข้มข้นนะครับต้องระวังนิดนึงน้ำตาลพอแบบ1 หยิบมือนะครับลงไปเลยใส่ซีอิ๊วขาวนะครับนิดหน่อยต้องใช้ไฟอ่อนมากๆนะเพราะว่านมมันจะไหม้นะครับคนนะครับให้มันอย่าเกาะตัวกันนะครับแล้วเราก็จะใส่พริกไทยดำหรือไม่ก็พริกไทยขาวก็ได้นะครับเนี่ยพอมันเดือดอย่างนี้แล้วปั๊บนะครับปิดเลยฮะเร็วมากแล้วเราก็เอาผักขึ้นช่ายของเรานะครับโรยเหยาะพริกไทยดำตามแต่จะชอบเลยฮะพอเราได้แบบนี้ปั๊บนะฮะโอ้หอมครับหอมครับเราก็ราดเลยฮะง่ายๆเลยเห็นไหมครับเนาะเรามีแค่2 ซอสนี้นะฮะเราก็สามารถทำอาหารแบบหรูหรามาเห่าได้นะครับ ชิมครับผม
อืมอือหือคุณต้องลองแล้วล่ะ คุณต้องลองจริงๆครับสุดยอดครับ ได้ซอสที่แปลกออกไปแล้วก็อร่อยด้วย อือหือง่ายมากแล้วแถมได้เทสที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนนะสองคือหน้าตาน่ากินมากครับเสมือนอาหารฝรั่งเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณมากเลยวันนี้หนึ่งเมนูนะฮะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ลองทำดูนะครับ น้ำจิ้มไม่ได้หมายความว่ามันมีไว้แค่จิ้มอย่างเดียวนะครับ มันสามารถเอาไปปรุงเป็นดิปเป็นลาบเป็นอะไรได้หมดเลยฮะแล้วก็เป็นส่วนผสมของการแต่งรสนะครับให้มีรสชาติแต่แบบถูกปากของเรา เก็บเอาไว้ในครัวนี่คือสะดวกสบายมากครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์เอาไว้แล้วก็แต่ละท่านช่วยกันแชร์รายการก็เป็นรายการแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะเอาไว้เวลาที่คุณไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะลองเข้ามาดูครับขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับมีความสุขกับทุกมื้ออาหารที่คุณสรรสร้างได้เองปลอดภัยประหยัดแล้วก็ถูกปากตัวเองด้วยแล้วก็เมนูแต่ละเมนูนี้คิดว่าคุณเอาไปลองแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนพระเจ้าอวยพรครับทุกท่านครับไปกินนะมาฟังกันให้เข้าใจ